รมดาผมว่ามันมาจากความที่เราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรนะมันเริ่มต้นจากสิ่งที่เรารู้สึกเฉยๆเราไม่ได้รู้คำตอบแล้วผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจเพราะว่าเราไม่รู้คำตอบมันคือข้อต่อคือความหมายมันอยู่ตรงนี้ระหว่างความเป็นนามธรรมที่เรารู้สึกหรือไม่เข้าใจกับการที่จะสื่อสารมันออกมาเป็นภาพเป็นเรื่องเป็นผลงานศิลปะหรือเป็นนิทรรศการสิ่งเหล่านี้มันเป็นโปรเซสของการเดินทางหรือค้นหาความหมายเป็นสิ่งที่ผมเดินมาเจอบ้านหลังนี้แล้วก็ไม่รู้มันคืออะไรแต่รู้สึกว่าอยากใช้ชีวิตแบบเนี้ยจากสิ่งที่เราเห็นง่ายๆทางกายภาพมันทำให้เราสะท้อนกลับภายในแล้วก็อยากทำความเข้าใจมันคือผมรู้สึกถึงความเรียบง่ายความใส่ใจในวิถีชีวิตประจำวันตอนนั้นมันยังไม่มีเครื่องชงกาแฟยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรแบบนี้เนาะมันก็เป็นแค่บ้านเหมือนบ้านพักอะผมเห็นบรรยากาศของงานภาพพิมพ์เนาะมีภาพถ่ายด้วยนิดหน่อยแล้วก็หนังสือที่อ่านและความสงบของหมู่บ้านหลังบ้านที่มีสวนเป็นดอกไม้มีแม่น้ำโขงอะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่าเป็นที่ที่ผมรู้สึกประทับใจอันนี้เป็นความรู้สึกของผมรัฐคิดว่ายังไงพอพูดถึงเรื่องบ้านอะก่อนที่จะสร้างเนี่ยไม่มีคำว่าธรรมดาเกิดขึ้นแน่นอนครับเพราะอยากได้นู่นได้นี่มันต้องคิดตั้งแต่ตอนจะเกิดพอมันเป็นก่อนครับรูปแบบเหล่านั้นพอมันทรงตัวนิ่งๆไม่มีอะไรมันก็เหลือแต่แสงลมเข้ามาแล้วเราจะเผยงานอะไรออกมาก็แค่ติดฝาผนังหรือแม้แต่มีข้าวของอะไรบางอย่างที่เราได้ใช้กับมันแล้วเราก็อยากจะแบ่งปันตรงนั้นความธรรมดามันน่าจะเกิดจากตรงนั้นเกิดจากชีวิตที่เราเคลื่อนไหวอยู่แล้วก็ยอมรับพื้นที่เราครับมันเหมือนเตือนให้เรากลับไปดูสิ่งง่ายๆที่มันอยู่รอบตัวเราอะแล้วผมว่าผมก็เป็นคนใส่ใจอย่างนั้นนะแต่ผมไม่เคยถ่ายทอดมันอย่างนั้นผมรู้สึกว่ามันง่ายเกินไปในอดีตเนาะหรือบทกวีที่เขียนเนี่ยผมก็เลยเริ่มที่จะเขียนสิ่งง่ายๆแบบที่เราทำกันนะจริงๆมันคือการบันทึกง่ายๆนี่แหละครับบังเอิญมันมีโครงสร้างแบบว่าทำให้เรารู้สึกเหมือนว่ามันสั้นง่ายกระชับและตรงต่อใจเท่านั้นเองครับจริงๆแล้วบทกวีอาจจะเป็นคำพูดปากเปล่าของใครคนหนึ่งที่มาถูกที่ถูกเวลาก็ได้ครับมองตาการพูดไม่กี่คำก็เข้าใจเหมือนภาวะเราย่ำแย่แต่ว่าเจอกำลังใจสักคำจากคนแปลกหน้ากับน้ำตาลื่นไหลได้บทกวีก็คงจะเป็นอย่างนั้นคือทำงานแทนชีวิตประจำวันเล็กๆน้อยๆเราได้อารมณ์ที่ไร้สาระของคนอื่นแต่ดันมีอีกคนนึงเห็นมันคือสิ่งที่เป็นประโยชน์ครับมันมีอะไรบางอย่างที่ผมว่าลักษณะกวีที่ผมทำเนี่ยมันง่ายมันแตะมิตรภาพของคนได้ง่ายครับแล้วผมก็ไม่รู้จักเคนโตไม่รู้จักรัฐว่าเขียนไม่รู้จักฟ้าว่าคือใครตอนที่คุยกันเนี่ยไม่รู้อะไรเลยแต่ผมก็อธิบายว่าสิ่งที่ผมเขียนเนี่ย
เหมือนกับว่าเห็นภายนอกแล้วก็ดูภายในแล้วก็พยายามมองสิ่งที่มันอยู่ above อยู่เหนือทั้งภายนอกภายในก็คือสัจจะหรือกฎธรรมชาติอันนี้ก็เป็นวิธีการที่ผมใช้ในการเขียนกวี3 บรรทัดแต่ผมไม่ได้เรียกมันว่าเคนโตไม่ได้เรียกมันว่าไฮกุแต่ผมใช้มันเนี่ยในฐานะเป็นการฝึกวิปัสสนาทั้งเหนือสุขเหนือทุกข์เนี่ยมันคืออะไรคิดว่าบทกวีอ่ะมันเป็นการสั่นสะเทือนของผมมากครับว่าผมได้ทำงานอะไรไปในทิศทางไหนผมเติบโตไหมคือในความรู้สึกของผมที่ชอบบทกวีนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันบริสุทธิ์ดีคือในขณะที่เขากำลังทำการบ้านขาโต๊ะมันโยกเยกแล้วเขาก็แก้ปัญหาด้วยการฉีกสมุดที่เขาทำการบ้านลองในความรู้สึกผมจินตนาการไปถึงการที่ออกนอกกรอบของชีวิตที่มันอยู่ในกรอบอะแล้วก็อยู่กับปัจจุบันแก้ปัญหาง่ายๆที่มันอยู่บนพื้นฐานแล้วก็อยู่กับชีวิตจริงณโมเมนต์นั้นแต่ไอเด็กคนนี้มันเอากรอบมาฉีกแล้วก็มาทำแก้ปัญหาในความรู้สึกผมเป็นบทกวีที่ดีมากๆเพราะมันเป็นอภิปรัชญาเลยสำหรับผมเนี่ยมันทำให้ถ้าเราเข้าใจเนี่ยมันก็คือชีวิตที่เราแบบสั่นคลอนกับเรื่องภายในแล้วเราก็มัวแต่ยึดกรอบการบ้านแล้วก็พยายามที่จะเขียนมันให้จบโดยที่ปัญหาปัจจุบันแม่งก็ยังปล่อยเอาไว้โยกเยกอันนี้เป็นปัญหาทางจิตของสังคมแล้วผมถึงประทับใจผมเฮ้ยนี่มันโคตรจะร่วมสมัยแล้วก็พูดโดยผ่านความบริสุทธิ์ของเด็กของเด็กที่มีอยู่ในเราทุกคนแล้วผมชอบมากเป็นบทกวีที่ผมชอบที่สุดที่เขาเขียนมาคือเขาอาจจะไม่ได้คิดอย่างที่ผมตีความก็ได้แต่สำหรับผมเนี่ยเฮ้ยมันคือประสบการณ์ทั้งชีวิตกูย่อมาเหลือ3 บรรทัดคือต้องขอบคุณอาจารย์นะคือถ้าคนคนหนึ่งทำงานแล้วโดยไม่มีใครเห็นเลยอ่ะมันไม่สามารถจะเชื่อมโยงแล้วก็อัพกันไปในอีกทิศทางหนึ่งได้นะครับคนทำงานศิลปะแต่ไม่มีใครชื่นชมทำต่อให้ทำกันยังไงชื่นชมกันอยู่ในบ้านอย่างเดียวเนี่ยมันจะมีค่าได้ยังไงใช่ไหมครับอาจารย์เป็นคนแปลกตรงที่เห็นตรงนั้นน้อยนิดของเราเนาะมันฉายชัดขึ้นทำให้งานเราดูถูกมีคุณค่าขึ้นอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมประทับใจก็คือบ้านหลังนี้บ้านไม้หลังน้อยวงเล็บเชียงคานไม่มีอะไรแต่ก็มีทุกสิ่งอันนี้คือความหมายที่ผมพูดถึงเอสเธติกของความเป็นธรรมดาอันนี้คือสิ่งที่เขาเขียนมาผมชอบ2 บทนี้เพราะว่ามันหมายถึงประสบการณ์ที่ผมสัมผัสได้จริงๆว่าไอ้บ้านหลังเนี้ยแม่งไม่มีอะไรเลยในสายตาของคนทั่วไปแต่สำหรับผมแม่งคือทุกสิ่งว่าอันนี้ความหมายมันอยู่ตรงนี้แล้วบทสนทนาหรือการได้มาพักที่นี่หรือได้คุยได้เห็นการใช้ชีวิตของเขาทัศนคติที่เขามีกับเรากับแขกกับเพื่อนบ้านกับทุกสิ่งเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราพยายามจะเรียนรู้หรือทำความเข้าใจ
มันเหมือนเราทำงานเรื่องศิลปะแล้วเรารู้สึกว่าพอเราจะจัด exhibition เรารู้สึกว่าไอ้นี่ก็สวยไอ้นั่นก็สวยไอ้นี่ก็ธรรมดาเรียบง่ายภาพถ่ายก็ดีไอ้นี่แต่พอเราคุยกับเขาจริงๆสิ่งที่เขาปรารถนาคืออะไรเขาบอกว่าแค่เคนโตก็จบแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยสเปซนี่ใหญ่มากเลยนะสเปซเรา15 เมตรคูณ6 เมตรคูณ5 เมตรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไอ้แค่บทกวีเคนโตแล้วมันจะไปพลังมันจะไปคือเราไปคิดจากกายภาพไงแต่สิ่งที่เขาคิดเนี่ยมันไม่ใช่กายภาพมันเป็น vibration เป็นความสะสมประสบการณ์ประโยคหนึ่งประโยคแม่งนอนไม่หลับเป็นเดือนไอ้ความรู้สึกอย่างเงี้ยเราไม่เคยคิดถึงมันไงว่ามันมีคุณภาพเท่ากับรูปเขียนใหญ่ๆที่ทำ3 เดือนไอ้ตรงเนี้ยที่สำหรับผมเนี่ยมันเป็นความธรรมดาที่มันไม่ธรรมดามุมมองที่เขามีกับการใช้ชีวิตหรือการผลิตงานมันเป็นอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดที่มันให้กับมันจริงๆกัดกินกับมันดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ในนั้นมันมีประสบการณ์มีความจริงใจความทุ่มเทความพลังงานยาวนานมากกับไอ้แค่ไม่กี่ประโยคแล้วผมว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความธรรมดาของคนทั่วไปคือมันอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวมากมันเหมือนลมหายใจอ่ะถ้าเราไม่สำรวจมันก็มีอยู่ถ้าเราไม่ควบคุมมันก็หายใจแต่ถ้าเราควบคุมมันเนี่ยมันก็สามารถทำให้เราเกิดความสงบปิติคือจริงๆแล้วไม่ว่าเราจะควบคุมมันหรือไม่ควบคุมมันการหายใจมันมีอยู่ผมว่าความธรรมดาเนี่ยเหมือนสภาวะของการหายใจเมื่อไหร่ที่เราเข้าใจมันเนี่ยเราสามารถจะใช้ประโยชน์จากมันทำให้เราเกิดสติปัญญาเกิดสมาธิแต่ถ้าเราไม่รู้จักมันก็ทำให้เรามีชีวิตปกตินั่นแหละ